ตลอดทุกที่ตะลุยทุกฟาร์มขอนำเสนอ สารคดีชุดพิเศษปลาเรนโบว์เทราหนึ่งในโครงการพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ที่ดอยอินทนนท์ค่ะค่ะทำไมถึงจะเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราที่บริเวณ จุดประสงค์หลักคืออยากให้ชาวบ้านงานทำเราก็จ้างชาวบ้านเข้ามาร่วมงานกับโครงการเราซึ่งที่ดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สูงที่สุดในประเทศไทยแล้วก็น้ำเย็นกว่าทุกปีโดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9เนี่ยเขาก็ให้หาทางทำน้ำเย็นเข้ามาเลี้ยงเลยเราศึกษาปลาเรนโบว์เทราเข้ามาตอนแรกเราเอาไข่จากประเทศอเมริกาประมาณ3 ปีประมาณ3 ปีเราเพาะสำเร็จแบบเมื่อปี2542โดยที่เป็นผู้ไทยเข้ามา ก็อันนี้ก็คือเป็นบ่อเลี้ยงปลาเทรารุ่นแรก ครับ นะ ได้ คะ ก่อน แต่ตอนนี้สามารถเพาะไข่เองได้ ครับก็เอง แล้ ได้ วก็คือทำได้ครบวงจรแล้ว ใช่ ค่ะนอกจากตอนนี้มีปลาเรนโบว์เทราแล้วก็ยังมีปลาสเตอร์เจียนอีกด้วย ใช่ ปลาสเตอร์เจียนเลี้ยงต่างกันไหมคะ หนึ่งพูดถึงอุณหภูมิน้ำก็ไม่ต่างกันนะแต่ลักษณะการให้อาหารเป็นต่างกันเพราะว่าปลาโซเดียมกินพื้นน้ำแล้วก็ให้เป็นอาหารเย็บจมแล้วก็สำหรับกินเด็กและกินในการที่ 9อยากให้ประเทศไทยสามารถผลิตคาเวียร์ได้ก็ตอนนี้เราก็สามารถที่จะผลิตคาเวียร์ส่งได้ ค่ะ แล้วคาเวียร์ของที่โครงการหลวงนี่โลประมาณเท่าไหร่คะ 100 กรัมเราขายอยู่ที่ 5,500 โอ้ราคาสูงมากถ้า ใช่ เกษตรกรทำได้นี่รวยเลย ครับแต่ระยะการเวลาให้ไข่มันนานต้อง6 ปีขึ้นไป เรนโบว์เทรานี่ให้ไข่ได้ด้วยไหม ให้ได้ด้วยแล้วก็22 ปีถึงให้ไข่ได้ แล้วเนื้อไข่ของเรนโบว์เทรากับตัวสเตอร์เจียนเนื้อไข่ต่างกันไหมคะ ไข่ต่างกันเพราะว่าอย่างเรนโบว์เทราเนี่ยจะเป็นสีส้มแต่โซเดียมเป็นสีดำ ปลาเทานี่ก็คือเป็นปลาพื้นที่น้ำเย็นอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบอยู่ในอุณหภูมิน้ำที่เท่าไหร่ จะเป็นตัวที่15 ถึง 20 องศาแต่ห้ามเกิน25หน้าร้อนส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะจำหน่ายปลาเกือบหมดก็ส่วนใหญ่ เพราะฟักใช้เวลานานกว่าปลาอื่นไหมคะ นานกว่าครับ ประมาณกี่วัน 30 วัน แล้วหลังจากเพาะฟักเสร็จเราก็จะมาอยู่ในบ่อเลี้ยง อนุบาลเนี่ยของเราเนี่ยประมาณสักน้ำหนัก10 กรัมเราก็เอาลงบ่อ ก็อนุบาลอีก1 เดือนแล้วก็ค่อยมาอยู่ในบ่อใหญ่ ครับ แล้วก็เลี้ยงอีกประมาณ8 เดือนถึงจะจำหน่ายได้ที่250 ถึง 300 กรัม แต่ถ้าตัวไหนใหญ่ก็คัดออกเป็นปลา เป็นเราทำลงฟัน ตอนนี้ก็มีจำหน่ายที่โครงการหลวง ได้ครับ จะเป็นจำหน่ายเนื้อปลาสดไปน้ำแช่แข็ง ปลาสดเนี่ย มีเดือนไหนถึงเดือนไหนบ้างคะ เดือนตุลาเนี่ยเราที่จะเริ่มแล้วก็ปลายตุลาพฤศจิกาธันวา ถ้าใครแบบอยากทานก็ต้องรีบสั่งจอง ใช่ ค่ะแล้วก็ถ้าแบบมีคนไหนสนใจมากๆ อยากจะลองลงทุนเลี้ยงดูเนี่ยค่ะ มีข้อจำกัดในการเลี้ยงยังไงบ้างคะ อุณหภูมิน้ำเป็นหลักเลย เราต้องได้ยินว่ามีการวัดค่าออกซิเจนค่าอะไรตลอดเวลา มีทุกเช้าครับ แล้วถ้าไม่เพียงพอพี่ทำยังไง เราก็ลดอาหารเราก็เพิ่มปริมาณน้ อ๋อใช้โซน้ำเข้ามาเป็นการเสริม